สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองเล่นสนาม CQB ติดแอร์ที่กำลังร้อนแรงที่สุดในขณะนี้นะครับสนามที่ว่านั้นก็คือสนาม Speed Mill Arena ตั้งอยู่ที่ชั้น 4 ของเซียรังสิตส่วนการเล่นนั้นจะมันแค่ไหนไปดูกันเลยฝั่งของนี้เปิด5 โมงถึง1 ทุ่มครับถ้าติดก็ลาไม่ได้กติกาเรามีอันนี้ครับเราเล่นที่ใหม่ครับเรามีนัดเลยให้3 นาทีครับโดยที่อีก5 นาที3 นาทีเนี่ยจะได้ต่อ3 นาทีครับโดยที่แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ไปทุ่มต่อเลยหมดเวลาได้เกินแล้วผมจะบอกต่อเลยตามนะครับก็หมดเวลาได้เกินแล้วโดยที่หลังจากนั้นก็รอในห้องนะครับเคลียร์ให้หมดได้ฆ่าให้หมดหรือไปกดปุ่มนี้นั่นคือโอเคนะครับปุ่มไปอยู่ตำแหน่งในวันที่ต่างๆนะครับเราเล่นไปกลับนะครับเราเล่นไปกลับยิงทุกระยะนะครับไม่ยิงเล็กเรายิงทุกระยะเพราะเราเนี่ยทำมาเรายิงทุกระยะใกล้ๆผมจะเดินในที่ตัวนะใกล้ๆผมที่ตัวผมก็บอกว่าผมยังไม่บอกตำแหน่งนะครับเลยแค่เดี๋ยวว่าใกล้ๆผมที่ตัวนะเราก็บอกตัวเองครับเรดี้เท่านั้นนะครับเรดี้เท่านั้นโดยตัวแรกของร่างกายหูโดดครับโดดเลยเป็นไรต้องมีตัวเท่านั้นโดยตัวแรกของร่างกายหูโดดโดดได้ยกมืออย่าทำเลยครับโดดเป็นอะไรครับโอเคครับเข้าใจครับฝ่าขึ้นเต็มเดี่ยวเลยไม่ต้องเดินฝ่าไม่ค่อยมีคนมาเลยครับเลิกเกมแล้วเลิกเกมแล้วครับโดนเด็กดีก่อนขอเสื้อตัวโดนกินไปที่ไปเยอะครับตอนนี้ประธานพื้นที่ก็คือครับนี่จะเปลี่ยนที่อย่างไรเดี๋ยวบอกว่าเด็กดีครับที่ดีมีประธานพื้นที่เลยครับตอนนี้ประธานพื้นที่เลยเด็กทางซ้ายและขวาเด็กทางซ้ายขวาโดนพี่โดนหมดแรงเลยเฮีย
เพื่อนครับเพื่อนเราได้ครับเพื่อนครับ ครับ ถ่ายรูปครับถ่ายรูปโอ้โหมีอยากจะอยู่ครับโอ้โหที่เหลือก็บุกใครมาครับเด็กกันเลยครับนู่นต่อครับ มีอยู่ทางซ้ายและขวาตรงนี้นะเราต้องเอาเพื่อนๆตัวแล้วโอ้โหเด็กก็เด็กดีครับเด็กดีเด็กดีหมดไหมโอ้โหไปต่อเลยเด็กดีครับหมดไหมหมดไหมเรียกว่าเด็กดีก็ได้ครับรอฟังแล้วเด็กสาวนั้นต้องมีทุกคนเด็กดีทุกคนครับไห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 นครับ3 2 1ต้นโอ้โดนโดนครับครับครับ7 6 4 3 2 1เวลาตายก็แล้ว
ครับ